นี่เป็นเพลงที่คุณเจนจิราชอบฟังหลังจากวันนั้นที่คุณฆ่าเธอคุณก็ฟังเพลงนี้วนอยู่ซ้ำๆเพราะคุณเจนจิราไม่เหมือนกับเหยื่อคนที่ผ่านๆมาใช่ไหมครับ